คนดึงแรงอย่างเงี้ยรถสเกลจากใหญ่ลงมาเรื่อยไปได้ต้นไม้ตอนนี้ก็เลยเนี่ยโอ้หล่นว่ะไม่ออกใช่ไหมไปเดินก่อนก็ได้ไหมใจเย็นๆใจลึกลูกไล่ไปแล้วเอาแล้วค่ะพูดเยอะ
โซออยสเตอร์ค่ะ ฉันปลูกฝังผมไม่ แล้วก็เราซื้อสับปะรด โอ้โหแล้วมันเป็นวันเอกมาเกี่ยว ไม่เกี่ยว เป็นมาโอ้โหเป็นวันเอ เอ๊ะ ก